สวัสดีครับคลิปนี้มีสวิตช์ผนังทูย่ามารีวิวชมนะครับเป็นตัวทางขวานะผมมีทั้งสวิตช์ทั้งสมาร์ทปลั๊กนะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น 2-in-1 รุ่นใหม่เป็นรุ่น C Smart นะครับก็เป็นรุ่นที่ออกมาตั้งแต่ปี 2025 นะคาบเกี่ยวมา 2026 นะครับตัวนี้ก็ค่อนข้างเป็นที่นิยมใช้งานได้ดีอัปเกรดมานะครับสามารถที่จะใช้งานได้หลายปุ่มเลยนะเขามีตั้งแต่1ปุ่มจนถึง6ปุ่มนะครับตัวนี้ก็คล้ายๆเดิมกับก่อนหน้านี้แต่ว่าก่อนหน้านี้จะมีแค่3ปุ่มนะตอนนี้มาเป็น6ปุ่มมากสุดนะครับสามารถที่จะเสียบ USB-C ได้ตัวนี้เป็นเซนเซอร์นะครับสามารถที่จะเอาอุปกรณ์ที่เป็นเซนเซอร์ USB-C มาเสียบเข้าไปตรงนี้เขาจะมีพอร์ตให้เสียบด้านข้างนะครับเช่นเดียวกันตัวนี้ก็มีที่เป็นสมาร์ทปลั๊กก็มี USB-C ขึ้นอยู่กับรุ่นที่คุณซื้อนะสามารถที่จะเลือกซื้อตามต้องการได้นะครับฟังก์ชันของเขาก็จะมีดูกราฟได้ควบคุมด้วยรีโมทได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะปรับตั้งค่าได้หลายๆอย่างใช้งานกับอุปกรณ์อย่างอื่นไฟฟ้าพัดลมนะครับพัดลมเพดานอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆม่านแล้วก็อุปกรณ์ทั่วๆไปก็ใช้งานได้หมดนะครับสามารถที่จะจ่ายกำลังแล้วก็กระแสได้ครบถ้วนนะครับจริงๆก็ต้องดูในเรื่องของสเปคเขาแล้วก็อุปกรณ์ที่คุณใช้นะตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่มาพร้อมกับ Metal Safeter ก็คือเข้าใจว่าตรงนี้เป็นโลหะอย่างดีนะครับตรงนี้เป็นช่องต่างๆที่เขาให้มาเฉพาะตามปุ่มนะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของบอร์ดนะครับบอร์ดที่สามารถแยกได้นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นเคิร์ฟที่ดูสวยงามนะครับแล้วก็ตรงนี้จะมีลักษณะของการโชว์ไฟตรงนี้ด้วยแล้วก็ LED ตรงนี้ด้วยนะครับสามารถใช้งานกับ Google Home แล้วก็ Amazon Alexa ได้ทั้ง2ระบบนะผมจะมาใช้กับระบบของ Google นะครับผมใช้ระบบ Google มานานมากอุปกรณ์เยอะด้วยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสเปคตามนี้แล้วแต่รุ่นนะรุ่นนี้จะเป็น Wi-Fi มี RF ด้วยควบคุมด้วยรีโมทได้ด้วยนะครับมี N กับ L นะครับสามารถที่จะใช้งานได้ตัวนี้เป็นสีดำมี2สีนะมีสีดำแล้วก็สีขาวนะครับตัวนี้เป็น4ปุ่ม4แก๊งแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้งานสาย N ก็ได้นะก็คือมี C มาให้นั่นเองนะครับการทำงานอื่นๆก็ตามนี้ Made in China นะครับยี่ห้อทูย่าก็เป็นยี่ห้อที่ผมใช้อุปกรณ์เขาเยอะมากจริงๆผมใช้ทั้ง2ยี่ห้อแหละทั้งทูย่าโซนอฟแต่ว่าหลังๆมาใช้ทูย่าเยอะกว่าเพราะว่าอุปกรณ์ของทูย่ารองรับ OEM เยอะมากนะครับแต่ละค่ายก็ส่วนใหญ่ที่เขาทำอุปกรณ์มาเขาก็ทำออกมาใช้งานกับระบบ Smart Life กับแอปทูย่ากับแอป Smart Life นะครับอย่างผมก็ตัวนี้ซื้อสีดำมาเพื่อจะใช้งานนะครับเป็นรุ่นใหม่4ปุ่มนะปกติจะเป็นแถวเรียง1 2 3ตัวนี้เป็น4ปุ่มมี6ปุ่มด้วยนะแล้วแต่ชอบเลยนะครับค่อนข้างมาดีสวยงามตัวนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ที่เป็นสีนะครับแล้วก็ไฟตัวนี้จะติดละเลื่อนะครับรุ่นใหม่เขาจะมีแถบแบบนี้มาให้ด้วยสวยๆนะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นที่ไม่มี USB-C นะตัว USB-C ก็จะว่างๆไม่มีช่องเสียบนะครับถ้าเกิดว่าคุณต้องการเสียบ USB-C ก็อาจจะต้องใช้อีกรุ่นหนึ่งซึ่งราคาจะต่างกันนะครับด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้มี N กับ L นะครับแล้วก็มี L1 2 3 4 5 6ก็คือ6ช่องนั่นเอง L1 อยู่ฝั่งขวาสุดนะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น4ปุ่มก็จะมีโลหะมาให้เฉพาะ4ขั้วนะครับสามารถใช้งานได้กับอุปกรณ์4ตัวนะครับหรือเป็นไฟชุด4ชุดนั่นเองการต่อพ่วงก็ตามคอนเซปต์ของการต่อไฟเลยนะครับถ้าต่อพัดลมก็ได้แต่ว่ากรณีที่คุณจะค่อม C นะจะต้องเป็นหลอดไฟนะครับพวกพัดลมอะไรพวกนี้ไม่แนะนำมันจะรวนนะครับรุ่นนี้มาพร้อม L และ N สามารถที่จะต่อ L และ N ได้กรณีที่คุณมี L และ N อยู่ในเต้าสวิตช์นะก็สามารถที่จะเชื่อมต่อได้ตามนี้นะครับกำลังไฟเขาบอกว่าต่อแก๊งก็คือต่อช่องเนี่ย L1 รองรับได้สูงสุด300 วัตต์นะครับ L2 L3 L4 พวกเนี่ย300 วัตต์ถ้าเกิดว่ากรณีที่คุณมีสาย N เชื่อมต่อ N เรียบร้อยเนี่ยสามารถที่จะใช้งานต่อช่องได้500 วัตต์นะตามนี้นะครับก็คือทั้งหมดเนี่ย5 4 20ก็คือ 2,000 วัตต์ทั้งชุด500 วัตต์ก็ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ก็เพียงพอกับการใช้งานอุปกรณ์ทั่วไปไฟฟ้าเนี่ยเพียงพอแน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการเอาไปใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างอื่นต้องดูกำลังวัตต์ของอุปกรณ์คุณด้วยไม่ควรเยอะเกินไปเพราะว่ามันจะไม่ร้อนและละลายนะครับอันนี้ก็เป็นมาตรฐานและข้อกำหนดนะครับเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ขึ้น 2.4 นะครับก็ตามนี้คอนเซปต์มาดูขนาดนิดนึงสวิตช์ตรงนี้ก็เป็นขนาดมาตรฐานนะครับเทียบกับตัวเดิมนะ
ตัวเดิมไซส์นี้สังเกตดูมาตรฐานเป๊ะๆนะครับผมใช้ตัวนี้อยู่แล้วเยอะมากที่บ้านก็สามารถเอาไปแทนของเดิมได้เลยเนี่ยครับเท่ากันเป๊ะเลยนะครับถ้าเกิดว่าคุณต้องการใช้สวิตช์ที่เป็นสมาร์ทแบบนี้นะครับแนะนำว่าคุณลองเทียบก่อนนะว่าความลึกเท่าไหร่นะครับความลึกเพียงพอถ้าเกิดว่าความลึกไม่พอคุณจะต้องขยับหาอะไรมาลองเพื่อให้ตัวสวิตช์มันลอยขึ้นมานะครับลอยขึ้นมาจากผนังนะอันนี้เป็นไอเดียที่ผมเคยแนะนำไปแล้วนะครับตัวนี้ก็คิดว่าใช้งานไม่น่าจะยากการทำงานทั่วไปก็น่าจะเป็นคอนเซปต์เดิมนะครับงัดตรงนี้ออกเพื่อที่จะต่อขันน็อตทั่วๆไปนะครับผมก็อาจจะยังไม่นำเสนอเรื่องติดตั้งแต่ผมจะต่อทดสอบให้ชมเผื่อเป็นไอเดียนะครับตัวนี้ก็คิดว่ามันค่อนข้างสูงนะตัวนี้หนาๆตัวบล็อกหลังเนี่ยตื้นคิดว่าเขาคงทำมาให้เพื่อลอยออกมาจากผนังอยู่แล้วนะครับกรณีที่เขาทำด้านหลังออกมาตื้นๆแบบนี้นะครับมันจะกินผนังเข้าไปไม่เยอะนะก็จะสามารถติดกับบล็อกตื้นๆได้นะครับแต่ว่าตรงนี้ก็จะเห็นว่าเขาโผล่ออกมาจากผนังนูนๆขึ้นมาหน่อยนูนขึ้นมาเยอะพอสมควรนะครับก็ไม่เป็นไรนูนขึ้นมาเขาก็เป็นสีขาวสีดำอยู่แล้วขึ้นอยู่กับผนังของคุณนูนขึ้นมาไม่เป็นไรถือว่าติดตั้งง่ายคอนเซปต์ตรงนี้ก็น่าจะมาตรฐานทั่วไปนะครับสินค้าที่มาในกล่องก็จะมีตัวสวิตช์แบบนี้มาด้านหน้าด้านหลังประกบกันมานะครับแล้วก็มี C คาปานะครับคาปาตัวนี้ก็เป็นคาปามาตรฐานของเขา 2.2 ไมโครฟาราดนะครับตามนี้นะ275 โวลต์แม็กนะครับใช้งานได้อยู่แล้วแน่นอนก่อนหน้านี้ตัวนี้เขาให้ 4.5 มานะครับตอนนี้เขาเหลือแค่ 2.2 ไมโครก็โอเคครับเพียงพออยู่แล้วนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะเป็นน็อตนะครับตัวนี้ก็เป็นน็อตที่ไม่มีพุกนะน็อตขันตัวนี้เข้ากับเต้านะครับจะเป็นน็อตที่ขัน2รูนี้ส่วนตัวมองว่าถ้าเกิดว่าคุณต้องการเอาตัวนี้ไปแทนสวิตช์เดิมของคุณจากเดิมเป็นแบบป๊อกแป๊กนะแล้วมาเป็นสมาร์ทสวิตช์แบบนี้อาจจะไม่ได้ใช้น็อตคู่นี้ก็ได้เพราะว่าคู่เดิมของคุณเนี่ยมันใช้ได้อยู่ก็ใช้น็อตคู่เดิมเข้ากับตัวขาของบล็อกได้อยู่แล้วนะครับตัวนี้ก็อาจจะไม่ได้ใช้แล้วก็ถัดมาสิ่งที่ให้มาจะเป็นคู่มือครับคู่มือการใช้งาน Wi-Fi Switch นะครับตัวนี้ก็คล้ายๆกับคู่มือของตัว Smart Plug นะครับเป็นคอนเซปต์เดียวกันแต่ว่าคนละข้อมูลตรงนี้ก็จะมีวิธีการเชื่อมต่อนะครับการเชื่อมต่อขันการคล่อมคาปานะครับอย่างของผมเนี่ยเป็นแนวนอนนะครับก็จะเป็นตัวนี้ก็ลักษณะหน้าตาเหมือนกันการคล่อม C ก็คือคล่อม L1 นะครับหลอดไฟที่ต่อ L1 เนี่ยค่อมเลยค่อมจาก L ไป N นะครับนี่คือหลักการของการค่อม C เนี่ยเขาบอกประมาณนี้ผมทำคลิปเอาไว้หลายคลิปแล้วสามารถที่จะกดเข้าไปดูได้เลยนะครับคอนเซปต์ของการค่อม C ของ TUYA ก็เหมือนกันอยู่แล้วนะครับตามนี้ถ้าเกิดว่าคุณต่อ6ช่องคุณก็ต่อตามนี้เต็มๆถ้ามี N เนี่ยก็คือสีน้ำเงินต่อ N ให้เขาก็จบนะครับไม่ต้องค่อม C นะถือว่าทำออกมาเพื่อให้ครบเลือกได้ง่ายจบเลยมี N หรือไม่มี N ใช้ TUYA รุ่นนี้ก็ได้รุ่น C Smart นะครับ Wall Switch ก็คือสวิตช์ผนังรุ่นนี้ก็จบในตัวเดียวการเชื่อมต่อรีโมทก็ง่ายๆครับกดตามนี้ผมเคยแนะนำไปแล้วนะครับสามารถที่จะกดค้างเพื่อรอจังหวะแล้วก็กดย้ำที่รีโมทเชื่อมต่อได้เลยนะครับในการเชื่อมต่อวงจรสวิตช์ผนัง TUYA รุ่นนี้ก็เชื่อมต่อได้ง่ายมากครับจริงๆเขามี2สีนะสีดำแล้วก็สีขาวนะครับการใช้งานจะมี L กับ N ถ้าเกิดเป็นรุ่นที่ให้ L N มาแบบนี้จะเป็นขั้วทองแดง2ที่2ขั้วนะครับคุณก็สามารถเชื่อมต่อได้ง่ายมากเลยผมมีตัววงจรอยู่แล้วนะแล้วก็ผมคล่อม C แล้วคล่อมแบบนี้เลยถ้าเกิดว่าท่านใดที่ดูคลิปผมหลายๆคลิปที่ผ่านมาหลายๆปีเนี่ยก็จะเห็นแล้วว่าผมต่อแบบเนี้ยเอาไว้แล้วไว้ทดสอบนะครับสังเกตดูตัวนี้ก็จะเห็นเป็นตัวเนี้ยเป็น L1 คล่อม L1 ไปหา N ตัวนี้ก็คือ L1 นะครับตรงนี้ L1 ให้ดูง่ายๆนะครับแล้วก็ค่อมมาหา N ตรงนี้ N เอาไว้ใช้งานส่วนตัวนี้เป็น L นะครับผมก็ใช้วิธีเสียบปลั๊กแบบนี้เอาไว้ทดสอบนะครับสังเกตดูขั้วที่เป็นขั้ว L ผมมองว่าเป็นขั้วไฟบวกแล้วกันตัวนี้ก็จะเป็นตัวหนังสือสีฟ้าแบบนี้นะครับตอนเสียบเราก็เสียบให้ตรงผมต่อไว้เรียบร้อยแล้วทดสอบเรียบร้อยเลยตรงนี้เป็นมีไฟนะครับถ้าผมเปิดเนี่ยตรงนี้ก็จะมีไฟเอาไว้ทดสอบนะสังเกตดูตรงนี้นะครับคลิปนี้ก็จะยาวนิดนึงเอาแบบละเอียดเลยนะก่อนที่เราจะเสียบปลั๊กนะครับก็ต่อให้ถูกต้องเรียบร้อย L ก็คือขั้วนี้ที่เป็นสีแดงตรงนี้
ก็เสียบช่อง L นะครับ L ก็คือขั้วแดงที่ผมถืออยู่นะครับทยอยต่อไปเรื่อยๆไฟฟ้าไม่ต้องรีบนะครับเอาแม่นๆเป๊ะๆนะครับแล้วก็ถัดมาขั้ว N ครับ N สีดำนะครับผมพยายามต่อวงจรทดสอบเอาไว้เพราะว่าจะได้ง่ายแล้วก็สะดวกตามนี้จากนั้นต่อ L1 ครับ L1 ตรงนี้นะตรงนี้ L1 นะครับ L1 ก็คือจะเป็นหลอดไฟถ้า L1 เนี่ยใช้หลอดไฟตัวนี้ผมต่อเอาไว้แล้วตรงนี้ L1 นะโอเค L1 เสร็จแล้วนะครับที่เสร็จแล้วก็จะมี L1 แล้วก็ L และ N นะครับผมก็จะมี N อีกหลอดหนึ่งในการทดสอบก็ไม่จำเป็นต้องทดสอบทุกปุ่มก็ได้นะครับก็สามารถที่จะเสียบไฟได้แล้วตอนนี้นะครับเพื่อให้ครบถ้วนผมก็จะต่อเพิ่มอีกนิดนึงให้มี L2 ด้วย L2 เป็นหลอดไฟที่เพิ่มขึ้นมานะครับตัวนี้นะแล้วก็ผมก็จะเอา L2 เนี่ยมาต่อกับช่อง L2 นะครับจะต่อช่องอื่นก็ได้ L อื่นก็ได้นะครับแต่ง่ายสุด L1 กับ L2 นี่แหละ L2 ก็จะเป็นขั้วถัดมานะครับตรงนี้ดูที่ตรงนี้ก็จะเป็น L2 นะก็ต่อไว้ทดสอบให้เห็นภาพนะครับโอเคพอตึงมือจากนั้นเอาสายของหลอดไฟไปต่อ N ตรงนี้ผมมี N อีกตัวหนึ่งลอยไว้ทดสอบอยู่แล้วนะครับโอเคแค่นี้ก็เสร็จแล้วลักษณะการเชื่อมต่อก็จะเป็นแบบนี้ LN ต่อเรียบร้อยนะครับแล้วก็ L1 L2 L3 L4 ผมต่อแค่ L1 L2 ก็คือหลอดไฟชุดที่1ชุดที่2พร้อมที่จะเสียบไฟนะครับพร้อมที่จะเชื่อมต่อผ่านแอปแล้วตอนนี้ลองสังเกตนะครับคลิปนี้เอามารีวิวให้ชมลองเช็คขั้วนิดหนึ่ง L N นะครับก็สังเกตที่ตัวหนังสือ L N โอเคนะครับเสียบไฟเรียบร้อยแล้วไฟ Wi-Fi ติดนะครับตรงนี้ Wi-Fi เริ่มติดกระพริบแบบนี้ถือว่าพร้อมเชื่อมต่อครับแล้วก็จะมีไฟระเรื่อขึ้นมาตรงนี้สามารถที่จะเปิดปิดได้แล้วเปิดได้แล้วนะครับอันนี้ L1 ปุ่มที่1อยู่ด้าน Wi-Fi ปุ่มบนด้าน Wi-Fi ปุ่มที่2ด้านล่างดูเหมือนว่าถ้าเกิดว่าคุณวางแนวนี้คุณก็ต้องนับปุ่มนี้1 2 3 4นะครับถ้าเกิดว่าคุณจะวางแนวนี้คว่ำลงคุณก็นับด้านล่างเป็น1 2 3 4แบบนี้อันนี้ก็เป็นมาตรฐานของเขานะตามรุ่นนี้พร้อมเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับอันดับแรกเชื่อมมือถือกับ Wi-Fi ขึ้น 2.4 นะครับอุปกรณ์ตัวนี้จะเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ขึ้น 2.4 เท่านั้น 2.4 ก็พอเพราะว่า Data เขาไม่เยอะนะครับแค่ส่งข้อมูลที่เป็น IoT นิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะครับกินทราฟฟิกน้อยมากทำให้การควบคุมมันค่อนข้างเร็วเชื่อมต่อแล้วนะครับจากนั้นเปิดแอป Smart Life ครับ Tuya หรือ Smart Life ก็ได้แล้วก็กดเครื่องหมายบวกเลยตรงนี้นะมาแล้วบางทีอาจจะไม่ต้องกดเครื่องหมายบวกด้วยซ้ำไปเพราะว่ารุ่นใหม่ๆของ Tuya เขาจะทำเป็นอัตโนมัติมาให้เขาจะเป็น Bluetooth Edge นะครับก็คือตัวช่วยเหลือถ้าเกิดว่ามือถือเปิด Bluetooth อยู่มือถือก็จะสแกนเองเจอเองนะครับเร็วด้วยสังเกตดูปุ่มเขาเจอแล้ว Wi-Fi 433 4 แก๊งนะครับตัวนี้ต่อรีโมทได้ด้วยนะแอดนะครับง่ายมากเขาจะถาม Wi-Fi ก็คือคลื่น 2.4 Next สักพักเดี๋ยวก็เสร็จครับตัวนี้ถือว่าเร็วมากขึ้นอยู่กับว่าอุปกรณ์คุณเยอะแค่ไหนนะตอนนี้เชื่อมต่อแล้วเชื่อมต่อเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับด้านคุณก็จะเห็นตัวสวิตช์ผนังโผล่ขึ้นมาผมใช้อยู่ค่อนข้างเยอะนะครับมาแล้วหลายท่านทำเป็นอยู่แล้วนะครับคลิปนี้ก็อาจจะข้ามไปเร็วๆเลยนะลอง press to edit switch name นะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดต้องการเปลี่ยนชื่อสวิตช์ก็คือกดค้างเนี่ยครับเขาจะขึ้นมาให้แก้ไขชื่อตั้งได้ตามชอบนะครับผมจะลองกดเพื่อเปิดทีละสวิตช์นะ1 2 3 4นะครับปิดก็ควบคุมได้แล้วตามนี้นะครับฟังก์ชันของเขาก็คือมีเปิดทั้งหมดตั้งเวลาหลายๆท่านถ้าเกิดว่าใช้ Tuya อยู่แล้วอันนี้ก็คุ้นเคยเป็นอย่างดีนะครับมีเขาดาวได้
มีตั้งเป็น schedule ได้มีตั้งวนลูปได้มีตั้งแบบ random time ได้มี inching ก็คือพอเปิดปุ๊บนับถอยหลังปิดนะครับอันนี้ก็น่าจะรีวิวไปเยอะมากแล้วนะครับมี4ปุ่มให้ตั้งค่านะครับก็ตามนี้การตั้งค่าทั่วไป setting ครับมีกรณีที่ไฟดับแล้วไฟติดนะครับพอไฟมาให้มองว่าสวิตช์อยู่ในสถานะไหนก็คือ last memory ก่อนที่จะไฟดับนั่นเองเผื่อไฟบ้านดับนะครับเขาก็จะจำสถานะล่าสุดนะถ้าเป็น last memory นะครับแล้วก็ backlight จะปิดไหมปิด backlight ก็คือปิดไม่ให้มีไฟสว่างที่กลมๆนะปิดไปแล้วนะครับโอเคนี่เปิดมาแล้ว backlight คือตัวนี้ถ้าเกิดปิด backlight ในห้องนอนปิด backlight มันก็จะมืดๆหน่อยตามนี้นะครับไม่เห็นแล้วนะไม่เห็นสีฟ้าแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้สว่างมากคุณก็เปิดเอาไว้ดีกว่านะครับมีเท่านี้เลยอีกฟังก์ชันหนึ่งก็เป็นปิดทั้งหมดนะครับซ้ายกับขวานี่จะเป็นเปิดทั้งหมดแล้วก็ปิดทั้งหมดแล้วก็มีปุ่มกลมๆอยู่ตรงนี้ลองดูการตั้งค่านะครับการตั้งค่าด้านในก็จะมีการตั้งชื่อแล้วก็มีอุปกรณ์ข้อมูลอุปกรณ์ตัวนี้เป็นรุ่นเป็น MAC address อะไรพวกนี้นะครับถัดมานะครับก็คือแท็บ To Run เราสามารถที่จะตั้งค่าแท็บ To Run ได้ตามที่ผมเคยรีวิวไปนะครับ Create Group สามารถที่จะสร้างกรุ๊ปเอาไว้เปิดปิดพร้อมกันได้ถ้าเกิดว่าสวิตช์ตัวนี้ปิดอีกตัวนึงก็ปิดตามอย่างเงี้ยครับเอาไว้ทำ two way สวิตช์นะแบบสวิตช์2ทางเดิมก็ใช้ตัวนี้คู่หนึ่งแล้วก็เอามาผูกกลุ่มกันแบบนี้ตามที่ผมเคยแนะนำไปนะครับง่ายๆเลยแล้วก็ข้อมูลเน็ตเวิร์กครับเครือข่ายเขาทดสอบเน็ตเวิร์กได้ว่าเร็วแค่ไหนปกติดีหรือเปล่าแชร์อุปกรณ์ให้คนที่มี Account ที่เป็น Smart Life ก็ได้นะครับกดปุ่มนี้แล้วก็สแกน QR Code ให้กันก็จะเห็นนะครับแล้วก็การแจ้งเตือนนะครับสามารถที่จะให้แจ้งเตือนผ่านมือถือแจ้งเตือนผ่านแอปได้นะครับสามารถตั้งค่าตรงนี้ได้ถ้าเกิดว่าเราตั้งค่าอีกหน้าหนึ่งเขาจะมาโผล่ตรงนี้ให้เห็นนะครับสามารถซื้อตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ device setting offline ถ้าเกิดว่าเขาหลุดจาก Wi-Fi ไปให้แจ้งเตือนแล้วก็ multi control association ก็คือการควบคุมหลายปุ่มการควบคุมรวมปุ่มอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ health center add to home screen ก็คือเอาไปไว้หน้าหนึ่งของมือถือนะครับอันนี้ก็ข้ามแล้วก็ device information update ไหมไม่มีครับฟังก์ชันหลักๆมีเท่านี้ใช้งานง่ายมากเราสามารถตั้งค่าได้ง่ายๆตอนนี้คือเสร็จแล้วตั้งค่าเสร็จแล้วก็คือพร้อมใช้งานจบนะครับส่วนอื่นๆก็เหลือแค่ซีนนะถ้าคุณต้องการตั้งซีนคุณก็สร้างแต่ละปุ่มสร้างเป็นซีนแบบที่ผมใช้เนี่ยซีนแบบนี้ทำอะไรให้ทำตามกันอย่างเงี้ยครับผมมีหลายอย่างเลยถ้าเกิดว่าปิดสวิตช์หนึ่งก็ให้อีกตัวหนึ่งเปิดด้วยหรือจะมีเซ็นเซอร์ก็ได้นะพวก door sensor นะครับถ้า door sensor ก็คือถ้าเกิดว่าเปิดประตูให้เปิดสวิตช์ไฟตัวนี้ด้วยเปิดปุ่มไหนก็ได้แล้วแต่ที่คุณต้องการนะครับก็หลักๆมาให้ชมประมาณนี้การใช้งานก็ค่อนข้างง่ายนะผมก็รีวิวเอาไว้หลายคลิปมากๆในการคอมซีก็ลองค้นหาได้เลยค้นหาคำถามที่คุณอยากได้แล้วก็วรรคตามด้วยไอทีประจำบ้านเดี๋ยวจะมีคลิปโผล่ขึ้นมาให้เลือกเต็มไปหมดเลยนะครับก็เอามาให้ชมประมาณนี้ตัวนี้เป็นสวิตช์รุ่นใหม่นะครับถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นที่มี USB-C เขาจะมีพอร์ตให้เสียบแบบนี้เป็นอุปกรณ์อย่างอื่นที่สามารถเอามาเสียบข้างๆกันได้เลยมันสะดวกดีถ้าเกิดว่าคุณเสียบ motion sensor เอาไว้ตามรูปแบบนี้นะครับแล้วพอคุณเดินผ่านมาเขาเห็นความเคลื่อนไหวเขาก็อาจจะเปิดไฟตามที่คุณตั้งซีนเอาไว้ก็ได้มันง่ายดีนะครับก็เอาไอเดียเอาข้อมูลเอาตัว wall switch ชุดใหม่มารีวิวชมนะครับใช้งานได้ง่ายมากตัวนี้ก็ฟังก์ชันตามนี้รุ่นที่มาใหม่รุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ผมรู้สึกชอบนะครับเนื่องจากว่าเขาสามารถปิดไฟ LED ได้ด้วยนะครับทางเลือกกรณีที่คุณเอาไว้ในห้องนอนเนี่ยปิดมันจะมืดดำสนิทเลยนะครับแต่ก็พอคุณจำเป็นต้องเดินมาเปิดคุณก็ต้องสร้างความเคยชินนะเพราะว่ามันจะมืดมากถ้าเกิดว่าคุณปิดเนี่ยมันจะมองไม่เห็นเลยนะครับกรณีที่เอาไว้ในห้องนอนก็อาจจะปิดแต่ถ้าเกิดว่าเอาไว้ในห้องอื่นๆเนี่ยผมไม่แนะนำนะครับเพราะมันจะมืดมากจริงๆแล้วมันคลำยากบางทีพอตั้งใจจะเปิดไฟ1ดวงเนี่ยพอมือมาใกล้ๆเนี่ยมันเปิดหมดเลยนะครับบางทีก็เปิดหมดมันก็อาจจะสว่างไปนิดนึงบางทีรู้สึกว่าออกแบบมาได้ตอบโจทย์หลายๆท่านถ้าเกิดต้องการห้องมืดจริงๆเนี่ยก็คงต้องเป็นรุ่นนี้นะครับสำหรับท่านใดที่มีคำถามคอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวจะมาตอบเพิ่มให้หรือเอาไปเชื่อมต่อแล้วเชื่อมต่อไม่ได้ก็คอมเมนต์เอาไว้นะครับถ้าเกิดต้องการสินค้าก็ตามลิงก์ใต้คลิปเป็นร้านค้าที่ผมแนะนำนะครับเขามีประกันให้
15 วันเพื่อที่จะประกันการติดตั้งสวิตช์มีปัญหาก็สามารถเคลมได้คืนได้นะครับท่านใดที่กำลังมองหาสวิตช์ Wi-Fi ที่เป็นสวิตช์ผนังต้องการจะเอาไปอัปเกรดให้ที่บ้านก็ตัวนี้เลยครับบล็อกตื้นดีด้านหลังไม่ลึกมากจนเกินไปเพราะว่าเขาเอามาด้านหน้าเพื่อให้มันหนาขึ้นนะครับตัวนี้มี2สีขาวแล้วก็สีดำนะครับเป็นตัวเลือกมีหลายตัวเลือกนะสามารถที่จะกดตามลิงก์ใกล้คลิกเข้าไปดูหน้าร้านได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็มาเท่านี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ